นายปุ๋นติดกัญชาตั้งแต่รุ่นหนุ่มเขามอมตัวเองด้วยควันหอมเอียนจนสมองเสื่อมเรียนจบแค่ชั้นมัธยมก็ต้องออกมาหางานทำแต่อยู่ที่ไหนไม่นานก็โดนเขี่ยออกเพราะสมองมีปัญหาญาติสนิทมิตรสหายไม่มีใครเอาด้วยเนื่องจากนายปุ๋นมือไวใจเร็วเจอของอะไรพอจะหยิบฉวยไปขายได้เงินซื้อกัญชาเขาจะไม่ลังเลเลยเมื่อถูกสังคมแวดล้อมตัดหางปล่อยวัดต้องร่อนเร่พเนจรเหมือนนกขมิ้นไร้รังนอนอด2 มื้อกินมื้อเดียวจะตายไม่ตายเลยนายปุ๋นจำใจงดเสพกัญชาชั่วคราวเริ่มจับงานชิ้นใหม่เพื่อความอยู่รอดโดยตระเวนรื้อถังขยะค้นหาสิ่งมีค่าจากขยะไร้ค่าเช่นขวดน้ำพลาสติกถุงพลาสติกหนังสือเก่าขาดทิ้งแล้วมีรายได้พอสมควรไม่อดอยากอย่างเช่นเคยเหมือนเมื่อก่อนจึงฝืนงดกัญชาต่อไปเก็บเงินซื้อซาเล้งทั้งนี้เพราะซาเล้งสามารถนำเขาตระเวนไปได้ทุกตรอกซอกซอยและทุกหมู่บ้านที่ต่างๆเหล่านี้มีขุมทองตัดถังขยะเป็นจำนวนมากไม่จำเป็นต้องไปแย่งขุมทรัพย์หลังใหญ่ริมถนนตัดใหม่อันเป็นทางลัดไปทะลุออกที่ถนนสายปทุมธานีบางเลนเพราะแหล่งขุมทรัพย์มีรถขนขยะนำขยะไปเทรวมจนสูงเป็นภูเขาแต่มีเจ้าที่เจ้าทางจองกรรมสิทธิ์การคุ้ยเขี่ยขยะนานแล้วมีซาเล้งเป็นพาหนะคู่ชีพแล้วเสพกัญชาพองามใช้เวลาส่วนใหญ่กับการรื้อถังขยะและรับซื้อเศษสิ่งเหลือใช้ตามบ้านในที่สุดเขาเก็บเงินดาวทาวน์เฮ้าส์มือสองสำเร็จได้เมียเป็นคนเก็บของเก่าขายเช่นกัน5 ปีต่อมามีลูก2 คนชีวิตพลิกหน้ามือเป็นหลังมือไม่ใช่สวะสังคมอย่างแต่ก่อนสังคมปัจจุบันของเขาได้แก่ครอบครัวของผมของไอพลและสับปะเหร่อเมฆเนื่องจากนายบุญเป็นคนพื้นที่อำเภอไซน้อยตั้งแต่ลืมตาดูโรคอัธยาศัยตลกขนองยิ้มง่ายถ้าเสพกัญชาสัก2 ป้องจะยิ้มได้ทั้งวันหนึ่งเขาได้ขี่ซาเล้งตระเวนสำรวจถังขยะต่างๆเช่นเคยระหว่างทางบนถนนสายคลองตาคลายเห็นแวบๆที่ป่าละเมาะริมทางมีถุงดำใบยักษ์อัดแน่นด้วยของจนพองราวลูกโป่งสัญชาตญาณนักคุ้ยเขี่ยสั่งเขาให้จอดรถไปลากถุงออกมายังริมถนนถุงหนักมากเปิดดูลวกๆเห็นมีหนังสือพิมพ์เต็มไปหมดน้ำหนักหลาย10 กิโลขายให้ร้านได้เงินใช้โขอยู่รีบนำถุงขึ้นซาเล้งกลับบ้านที่ริมคลองเจ๊กทันทีเขาทำเช่นนั้นก็เพื่อคัดแยกหนังสือเสียก่อนถ้าของดีมีคุณค่าจะเก็บไว้ขายให้ร้านหนังสือเก่าย่านสวนจตุจักรส่วนที่ไม่มีค่าอะไรแล้วอย่างหนังสือพิมพ์ก็ขายร้านของเก่าไปนายปุ๋นพบว่าถุงยักษ์มีถุงดำใบย่อมๆยัดไส้อีกทีหนึ่งโดยเอาหนังสือพิมพ์เป็นชนวนหุ้มไว้คันเปิดจนเห็นว่าอะไรอยู่ในนั้นนายปูนถึงกับผงะเหมือนถูกผีหลอกกลางวันแสกๆเป็นใครก็ต้องผงะเพราะถุงดำใบย่อมๆบรรจุชิ้นส่วนศพเอาไว้ศพถูกหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนหั่นไก่ตอนแขนขาลำตัวหัวแยกจากกันหมดจะรีบไปบอกตำรวจก็เกรงว่าตนเองอาจเดือดร้อนเพราะซื้อกัญชาอัดแท่งไว้เสพตั้งแต่หลายแท่งปริมาณมากเหมือนซื้อไว้ขายถ้าถูกจับได้อาจติดคุกหลายปีโทษฐานเป็นผู้ค้ายาเสพติดขณะนั้นเมียวุ่นอยู่กับโกกลูกคนสุขท้องนายปุ๋นคิดไปคิดมาเห็นว่าน่าจะนำไปคืนไว้ที่เดิมมาทางไหนไปทางนั้นยิ้วถุงมหาภัยใส่ซาเล้งไปวางไว้ยังป่าละเมาะตรงที่เป็นลากมันออกมาเวลาเพิ่งบ่ายแก่ๆแสงแดดยังแพร่เปรี้ยนไม่มีสิ่งบอกเหตุอันใดให้นึกถึงเรื่องผีสางนางไม้สักนิดเดียวทว่ากลับถึงบ้านแล้วเห็นถุงดำใบยักษ์วางอยู่ที่ห้องโถงวางทางที่เขาเอามันไปคืนที่เดิมแล้วนายปุ๋นรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นในเดี๋ยวนั้นเกือบจากนึกว่าเขาหลับและฝันไปแต่รับรองว่าไม่ใช่ฤทธิ์กัญชาทำพิษเพราะยังไม่ได้สูบสักบ้องเดียวเรื่องบ้าๆนี้อันตรายต่อครอบครัวเขามาก
ถ้าลูกเมียรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีหวังช็อกคาที่เขาตัดสินใจนำถุงมหาภัยไปส่งคืนที่เดิมแต่แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันอุตส่าห์ย้อนมาอยู่ที่บ้านเป็นครั้งที่3คราวนี้เขารีบปั่นซาเล้งไปขอความช่วยเหลือจากสับปะเหร่อเมฆทันทีสับปะเหร่อรู้ทุกรายละเอียดจากปากเขาแล้วตกใจเช่นกันรีบตามนายปุ่นไปที่ทาวน์เฮาส์หอบพิ้วถุงลึกลับมาเก็บไว้ในสำนักงานสับปะเหร่อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดและเป็นฝ่ายไปแจ้งให้ตำรวจรู้เสียเองนายปุ่นจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกัญชาแท่งตำรวจที่มาชันสูตรศพเนื่องจากชิ้นส่วนศพเริ่มดำคล้ำบวมเป่งคราบเลือดแห้งกรังบ่งว่าถูกฆ่าตายเกิน2 วันเวลาก็เย็นพระอาทิตย์จะตกดินในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าตำรวจขอหมายค้นส่งเดชไม่รู้ว่าจะไปค้นบ้านใครถึงจะพบหลักฐานการฆาตกรรมตกลงตำรวจขอสอบปากคำนายปุ่มและสับปะเหร่อเมฆเสียก่อนดูทีว่ามีส่วนรู้เห็นอะไรกับการตายหรือเปล่าตามภาษาตำรวจแผนกสอบสวนที่ต้องระแวงไม่เลือกหน้าสับปะเหร่อเมฆเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ร้องเอากระดูกมาแขวนคอจึงดั่งภาษิตโบราณท่านว่าไอ้คันจะใช้วิชายกเมฆตรวจดูเหตุการณ์ต่างๆวิชานี้ดูแบบภาพรวมเปรียบกับข่าวหนังสือพิมพ์ก็เหมือนพาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งสามารถเจาะลึกลงในรายละเอียดของเนื้อข่าวเพราะถ้าวิชายกแม่สามารถเจาะลึกได้ทุกรายละเอียดของมนุษย์และสังคมสิ่งแวดล้อมคนที่เก่งวิชายกแม่แค่ตรวจดูเลขเด็ดว่างวดนี้จะออกเลขอะไรก็รวยไม่รู้เรื่องไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากินให้เหนื่อยอย่างไปเปล่าๆเดชะบุญที่วิชาดีไม่ได้มีแค่วิชาเดียวการล่าหาความจริงเกี่ยวกับฆาตกรฆ่าหันศพใช้วิชาเรียกวิญญาณผู้ตายมาไถ่ถามก็สามารถรู้ความลับเรื่องฆาตกรรมได้เช่นกันจึงตกลงกับตำรวจว่าให้ใจเย็นก่อนประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้วจะเรียกวิญญาณหญิงผู้ตายมาสอบถามถ้าตำรวจสงสัยว่าทำไมต้องหลัง2 ยามอธิบายว่าเวลาของมนุษย์คือกลางวันเวลาของผู้ผีปีศาจคือกลางคืนเพราะผีเป็นกลุ่มพลังงานผีธรรมดามีจิตอ่อนไม่อาจรวบรวมพลังงานเป็นร่างดั้งเดิมของมันให้ใครเห็นตอนกลางวันเนื่องจากแสงอันแรงกล้าของพระอาทิตย์ที่มีพลังมากกว่าส่วนตอนกลางคืนมีเพียงพลังจากพระจันทร์ส่องแสงในความมืดผีธรรมดาจะประมวลเอาพลังตัวเองไปผนวกกับพลังพระจันทร์มันจึงสำแดงร่างได้แต่มนุษย์จะเห็นมันชัดหรือเปล่าก็สุดแท้แต่ว่ามนุษย์คนนั้นมีดวงจิตเป็นสื่อวิญญาณหรือไม่พูดง่ายๆคือผีจะส่งขึ้นพลังงานของมันมากระทบสายตามนุษย์ข้อสำคัญคือมนุษย์มีพลังจิตรับภาพแบบจอทีวีหรือเปล่าถ้ามีก็สื่อกับผีได้ดูเหมือนตำรวจไม่เชื่อคำพูดของสับปะเหร่อสักคำเดียวมิหนำซ้ำยังสงสัยว่ามีส่วนรู้เห็นการตายยิ่งกว่าเดิมแต่แกล้งทำเป็นโอเคยอมเจอผีในคืนนี้เพื่อจับพิรุธสับปะเหร่อและนายปุณสถานที่ทำพิธีเรียกวิญญาณทำที่สำนักงานก็ได้เผอิญท่าทีของตำรวจน่าหมั่นไส้ทางสับปะเหร่อจึงอ้างว่าการสื่อสารกับผีต้องทำในป่าช้าตกลงยกขบวนกันเข้าสู่ป่าช้าไทยว่าไปทำพิธีตอน5:30พิธีเรียกวิญญาณเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆคือเหมือนคนเราเชื้ออนาคาตุกะซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ต้องต้อนรับตามธรรมเนียมโดยเลี้ยงน้ำชาหรืออาหารว่างเป็นต้นสำหรับวิญญาณต้อนรับด้วยเครื่องเส้นแทนการเลี้ยงน้ำชาเมื่อทำถูกต้องตามกฎเกณฑ์แล้ววิญญาณจะให้ความร่วมมือยอมมาพบฉันไมตรีจิตเพราะไม่ใช้ใส่เวทมนต์ดำไปขู่บังคับให้มาพิธีคืนนี้ต้องการสั่งสอนตำรวจให้รู้ว่าใครดีใครชั่วกันแน่สับปะเหร่อเมฆจึงเลือกผีทั้งป่าช้ามากินเครื่องเส้นทำให้บรรยากาศตอน2 ยามระทึกใจชวนขนพองสยองลมสงบเงียบอยู่ดีๆก็เกิดมีพายุโหมกระหน่ำไม้ไร่แตกหักโค่มพร่ามแต่ถ้ามองที่นอกป่าช้าจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเนื่องจากลมพายุไม่ลามปามมาถึงเขตอารามที่พักสงฆ์ที่นั่นบรรยากาศยังสงบสงิดวิเวกวังเวงเพราะลมเอาแต่หือโหมในป่าช้าอย่างเดียว
และตำรวจทั้ง3 นายเห็นเหมือนกันหมดว่าท่ามกลางความมืดของป่าช้ามีเงาดำตะคุ่มไหวกระเพื่อมขึ้นลงตามกระแสลมเต็มไปหมดไม่อกสั่นขวัญหายคืนนี้จะไปสั่นคืนไหนยอมรับสนิทใจว่าสัปเหร่อมีวิชาอาคมพูดผีอิ่มหนำแล้วกลับหลุมทันทีลมพายุสงบลงบนลานดินหน้าโต๊ะตั้งเครื่องเส้นเหลือเพียงเงาดำๆเหมือนผู้หญิงกำลังยืนนิ่งอยู่ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ว่าผีมาแล้วการเห็นผีตัวเป็นๆในระยะห่างแค่ 3-4 เมตรตอนกลางดึกเหมือนฝันร้ายทั้งที่ลืมตาตื่นพวกตำรวจตกใจกลัวยืนตัวแข็งอยู่ข้างหลังสัปเหร่อเมฆเช่นเดียวกับนายปุณสัปเหร่อเอ่ยถามเหมือนไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันธรรมดาผีก็ยอมตอบทุกคำถามจนรู้ในทุกรายละเอียดว่าเป็นใครถูกฆาตกรรมชื่ออะไรใครฆ่าตายซึ่งข้อมูลทั้งหมดช่วยให้ตำรวจตะคุ่มตัวคนร้ายได้ในวันต่อมาคนร้ายอยู่แถวปากเกร็ดไม่นึกเลยว่าตำรวจจะรู้แกวเร็วอย่างนี้จึงถูกจับกุมได้โดยละม่อมส่วนนายปูนและสัปเหร่อเปลี่ยนจากผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ให้ความร่วมมือจับคนร้ายอย่างดีเรื่องทั้งหมดนี้เคยเป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์และข่าวเด่นทางทีวีปี 2549 เกี่ยวกับคดีฆ่าหันศพซึ่งตำรวจได้เบาะแสคนร้ายจากผู้ตายที่กลายเป็นผู้ตายให้เบาะแสเพราะสัปเหร่อไม่ต้องการตกเป็นข่าว